นี่ทุกคนเล่นน้ำยานี่สงสัยทีมงานเอายิ่งเลยเนาะนี่โอ้ยอันนี้มีห้องบริษัทชุกคักได้โอ้สุคักมันจะบ่อะไรก็ได้ก็จะได้คักก็ได้ลองมันทำโต๊ะสบายดีพี่น้องมื้อนี้เนาะเบาเจ๊กกับทีมงานเบาเฮียงได้ย้ายที่พักแล้วเนาะย้ายที่พักแล้วก็ได้มาฮอดที่พักแล้วเดี๋ยวนี้เนาะนี่หันทางลงที่พักเนาะทางแยกลงเนาะมีแต่เอาสิย่างลงที่พักแล้วก็รถเฮาก็สิเอาลงพุ่นเนาะไปเบิ่งกัน ที่พักใหม่ของเราเนาะเบิ่งเส้นทางการลงไปโอ้ปวดร้ายจริงๆแต่ว่าโซเฟอร์หล่อยรถก็หล่อยเนาะเราเลยมั่นใจโอ้ทางลงเรื่องเขาต้องเสือมือของโซเฟอร์เขาได้โซเฟอร์โอ้ยโซเฟอร์โอ้ยตายเถอะโหดจริงอย่าลงเลยลงไปนอกของเขาแน่โอ้ยดีตายเลยว่าแล้วคุมเขาเว้ยก่อนนี่คือที่พักใหม่ของน้องพี่น้องนี่เต็มไปด้วยโอเคบรรยากาศถือว่าโอเคเนาะนี่เป็นด่านหินเป็นอย่างเราสามารถกางเต็นท์นอนได้เนาะคือพวกเรานี่เอาเต็นท์มานำเลยสามารถกางเต็นท์นอนได้อันคือด่านหินที่เราจะเห็ดกินเห็ดยากอยู่มองหันเนาะแล้วก็พักนางหญ้ายังทุกอย่างพักสมิกพักยังจะอยู่นี่หมดเนาะนี่พี่น้องเนาะมื้อแรกนี่เราก็สินอนนี้เนาะนี่สินอนนี้กางเต็นท์นอนเนาะ2 คนเองแล้วก็วันนี้เราสิก่อกองไฟนี่ก่อกองไฟเนาะเพราะว่ามันเป็นกองไฟเก่าเขาแล้วเนาะแต่ว่าเราก็สิหาพื้นมาเพิ่มอีกสิก่อกองไฟอยู่นี่พอให้มันสวยในการอบอุ่นเนี่ยเพราะว่าคืนนี้นอนมันหนาวแห้งเนาะส่วนพานม่องกับอันพ่อบ้านเพิ่นสอกหาบอลอยู่บนนอนเพิ่นจะได้วางหันเนาะวางเป็นเสื่อยใหม่เนาะเด้พานม่องเพิ่นอูไว้ล่ะพ่อบ้านเพิ่นสิอยู่หันเนาะส่วนเบาเฮียงนี่คือสิแถวนี้แหละเนาะเพราะว่าบ่ยากนำเพิ่นดอกเพิ่นลงเทื่อเพิ่นสิอยู่เสื่อยนั่นฮะหรือว่าอยู่หันก็เหมาะสมนี่โอเคเนาะโอเคพี่น้องตอนนี้เราหาพื้นยังมาเลยก็สิไปอันนั้นใส่หม้อกับเบาเฮียงก่อนเนาะนั่นแหละเราสิไปใส่หม้ออยู่วังทางลุมนี่เนาะนี่วังทางลุมเนาะเบาเฮียงยางไปเลยไปเอายางไปนำหลังเบาเฮียงเลยโอเคพี่น้องมาหอดเลยวังนี่บ่วังนี่เบาเฮียงโอ้เบิ่งนี่คือสิเลิกเติบเนาะนำนี่สิประมาณเพียงเอิกนี่พี่น้องวังใหญ่เติบเนาะเราสามารถเราบ่มีเหืออะไรพี่น้องแต่ว่าเราสิร้อยใส่เอาน้ำบ่อย่างเนาะเพิ่นสิพาเฮ็ดเราต้องไปน้ำเพิ่น นี่วังนี่ก็ได้พี่น้องนี่โอ้สุดยอดตอนนี้เบาย่างลงก่อนแหละเราจะยืนไล่มองอยู่หันแหละเนาะเอาโอเค
ตายเลย ไปเลยไปเลยได้แล้วได้แล้วไม่ตายเอาเลย ไปเลยขอบก็ ไปเลย ตายเลย ไปเลยไปเลยมันจังมาก แคมหวยนี่มันจะมีพักน้ำอยู่เนาะนี่เฮาหลังจากเฮาเสร็จสิ้นจากการใส่หม้อแล้วยางกลับคืนมากลับไปทับเนาะก็เคยเห็นเนาะนี่โอ้พักน้ำนี่พี่น้องโอ้นี่มีแต่เหยาะใหญ่ๆเด้อพี่น้องจากเสียงตู้มาใช้เหมือนเคย เสียงตู้ไก่บ้านเขาแทน มันเนี่ย บ้านนี้นะ ตัวล้างแล้ววันนี้ ไปได้เมื่อยวะ โอ้ ใจสิขาด เมื่อยแห้งวะ โอ้ย เอ้าทั้งหมาทั้งคนเมื่อยหมดนะ เรื่องนี่ใกล้ๆนะ โอ้ อ๋อก็ จะไร โตโต้ โอ้ บุกลุ่มทึมเลยตู้เล่นกันหนักปัด เข้าจินตนาการละกลางเว้นละเขามี ปลาพี่น้องนี่หนึ่งปลาโอ้สุดยอดโอ้ อันนี้ก็แน่นกิน บ่ยังคือ ตัดตอนเรียบร้อยเอ็กซ์พอร์ตลูกเพื่อน นี่ทุกคนเล่นน้ำยานี่สงสัยทีมงานเอายิงเลยเนาะนี่โอ้ โอ้ย นี่มันไปทางนี้ละมันก็จะถึงบาดเจ็บแล้วไปเร็วไปเลยเหมือนเลยวะนี่ทุกคนเบิ่งที่ป่า ข้างนอกมีเลือดได้ นี่ หมูบอก ปลาเท่านี้น่าจะเป็นบอลหลบสอนโตมันเนาะพี่น้องมีแต่ห้อยสินน้ำห้อยมันแล้วก็น้ำห้อยเลือดมันเนาะนี่น่าจะอยู่แถวนี้แหละพี่โอ้ตัวใหญ่พี่นี่พี่น้องเอาใหญ่มาแล้วมาเห็นห้อยมันนี่เห็นปะห้อยบักเขือดเนาะบักคอเขือดเลยนี่โอ้นี่ มาได้มาได้ แสดงว่ามันเที่ยวแถวนี้เรื่อยๆนี่มันเที่ยวเราไปนี่พี่น้องเห็นปะนี่แสดงว่าหมูก็อยู่นี่เลยพี่น้องนี่แถวนี้แหละนี่หมูนี่พอห้องเห็นนี่เห็นปะ
ขี่มันเนาะนี่แสดงว่าหมูก็อยู่นี่เลยพี่น้องเพราะว่ามันเป็นปลาที่มันยังเนาะนี่เด้โอ้วางกระสอบเอออืมโอ้ตะไลไรไปจักทางไปอะไรพี่น้องมาเลยโอ้เมื่อยแลนเลยพี่น้องแลนน้ำผ่านเปิ่นบ่ทันเปิ่นโอ้นี่เส้นทางเขามาสุดอยู่นี่เนาะมาสุดอยู่นี่แล้วก็เขาไปสามารถไปต่อนู่นบันไดแต่ว่าเขากะสิกลับไปทาอยู่ทับแหละเนาะกลับไปทาอยู่ทับเพราะว่าได้ยินเสียงมาเห่าแต่ผมประมาณ2-3 รอบเนี่ยมันนี่ยิ่งอีกเลยโอ้พี่น้องได้ยินเขาเสียงปืนหนังยานโอ้สงสัยตัวเก่าอะไรพี่น้องแต่ว่าม้ามันนับแล้วก็มันเห็นแหละมันเห่าแล้วมันนี่ผ่านเป็นกะนำไปทันเนาะก็เลยได้ยินเสียงปืนยานยิงก็ติดตามเบิ่งว่าเป็นสิได้หรือบ่ได้เนาะเอามาเบิ่งรอลุ้นไปน้ำกันพี่น้องเอานำเพิ่มอีกว่าโอ้เอาเยี่ยงเห็นแล้วลองเบิ่งสัญญาพี่น้อง เบิ่งเฮาลองแน่ตาบานมันเป็นจังไดมันสิหวานสมชื่อบ่ปาดบักทอกใหญ่ทุกคนเลยปุ้งตับเห็นอันตันเลยนะ เอาเบิ่งติจัดไปโอ้สัญญาเอานี่ เป็นชิ้นกระโชกมันบนให้ค่ะ แจวนี่ได้มัน แล้วจัดการให้อันนี้มีห้องบริษัทชุกคักได้ โอ้สุกคักมันบ่จะบ่อะไรบ่ได้ ก็จะนำ บ่ ตุ๊ คั ก กบ่ได้ลองเบิ่ง ทำตุ๊ก นี่เนาะถ้าอยากได้โอ้สดเลยพี่เนาะหวานสีสัน ยอมกันเลยพี่เนาะ เฮ็ดเอา กูให้มาพันว่อง พันมองเนี่ยหายเหนื่อยเลยเนาะซ้อมเหนื่อยเลยมันบอก คือว่าอ่อนแล้วอาหารล่อง โอ้ แม่นความเจ้าของนี่เนาะป้านี่เป็นอาหารร่อง อาหารล่อง อาหารแล้วนี่เป็นเนื้อ เนื้อ เอาจัดไป เฮ็แล้วคักเนาะหวานๆเนาะ มันบ่ฮ้อนถ้าฮ้อนๆน้อยนึงไว้ ได้คำบอกแล้วบ้านี่ จุนเนาะต้มกำซาเลยว่าตับหวานเลย นี่เนี่ย โอเคพี่น้องเอาขึ้นมามืดแล้วเนาะเดี๋ยวเอาสำเร็จยังออกมามืดเลยใส่กระสอบมันยังใส่ยังทุกอย่างเลยมีแต่เราเตรียมกลับเนาะมันนี่เตรียมยังเรียบร้อยหมดเลยพี่ขึ้นรถขึ้นยังหมดเลยยังเราก็ดีเตรียมครบหมดเลยมีแต่เราสิเดินทางกลับบ้านเลย มีแต่รอถ่าทีมงานมาจังหน่อยเนาะเขากำลังเตรียมเครื่องเตรียมของอยู่แล้วก็เราก็สิเดินทางกลับเลยมื้อนี้พวกเรามาแล้วเนาะโอเค